เรามาดูเล่มสุดท้ายของวันนี้นะคะ My First Discoveries นะคะ Animal at Night เป็น Torchlight Book นะคะก็คือหนังสือไฟฉายนั่นเองเล่มสุดท้ายแล้วที่เราจะมาดูกันเดี๋ยวเราแกะสดๆกันเลยนะคะเพราะว่าเรามีตัวอย่างมาแค่เล่มเดียวเป็นของลูกค้าที่จองไว้แล้วด้วยนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงเล่มนี้นะคะเขาก็จะบอกว่ากลางคืนเนี่ยเราทุกคนก็นอนหลับใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีสัตว์บางประเภทนะคะที่มันตื่นในเวลากลางคืนแล้วมันก็ออกหากินค่ะอันนี้ก็เหมือนกันเราจะมีไฟฉายให้ที่ด้านหลังนะคะเราจะต้องแกะออกมาแล้วเอามาส่องมันก็จะได้เอฟเฟกต์แบบนี้นะคะส่องใต้ฟิล์มนะคะสอดเข้าไปเราก็จะเห็นภาพที่ซ่อนอยู่โอเคเขาจะเริ่มเกริ่นนะคะว่าหลายๆสัตว์หลายๆประเภทเนี่ยมันก็จะตื่นในเวลากลางวันเหมือนเรานี่แหละค่ะแต่มันก็มีอีกหลายประเภทนะคะที่ตื่นในเวลากลางคืนนะคะเช่นนกเขาแมวหนูนะคะแล้วก็มันบอกว่าตอนกลางวันเนี่ยเจ้าสัตว์เหล่านี้มันก็นอนหลับนะคะจะหลับเวลากับเรานั่นเองโอเคค่ะเราก็จะส่องเข้าไปสมมติว่าไม้บรรทัดนี่เป็นไฟฉายนะคะเราส่องเข้าไปเราก็จะเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้แผ่นฟิล์มอันนี้ที่เป็นมืดนี่นะคะนี่ค่ะมีเจ้าหมีตัวนี้นะคะมันก็ตื่นในเวลากลางคืนเหมือนกันนะคะโอเคเราก็มาดูกันว่าหน้าถัดไปเขาก็บอกว่าแมวเหมือนกันค่ะแมวเนี่ยมันจะตื่นในเวลากลางคืนนะคะแล้วมันก็มักจะนอนหลับบ่อยๆในเวลากลางวันเพื่อที่จะตื่นออกมาหากินมันชอบจับหนูใช่ไหมคะกลางคืนหนูก็ตื่นแมวก็ตื่นมันก็เลยได้ไล่จับกันนะคะเล่มนี้เนี่ยจะเป็นหนังสือรุ่นเก่านะคะซึ่งเป็นรุ่นที่ไม่ผลิตแล้วนะคะเขาก็จะทำกระดาษที่หนาแล้วก็จุดเด่นของ First Discovery เนี่ยก็คือว่าแต่ละหน้าเขาจะขั้นด้วยแผ่นฟิล์มซึ่งถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแผ่นฟิล์มใสซึ่งเราก็จะเห็นภาพที่ซ้อนอยู่พอเราพลิกไปหน้าด้านหนึ่งก็จะเห็นภาพอีกแบบหนึ่งพลิกกลับมาก็จะเห็นภาพอีกแบบหนึ่งแต่ชุดนี้เนี่ยเขาทำพิเศษเป็นชุดไฟฉายนะคะเพราะว่ามันจะดูตื่นเต้นหน่อยนึงแล้วมันก็เข้ากับบรรยากาศของสัตว์ที่ตื่นในเวลากลางคืนด้วยนะคะโอเคก็จะมีสัตว์อะไรบ้างจะมีเจ้าตัวมอสนะคะที่มันจะออกหากินในเวลากลางคืนเราก็จะเห็นมันบินเป็นผีเสื้อที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะคะมีค้างคาวค่ะแล้วก็มีความรู้ว่าค้างคาวเนี่ยมันตามองไม่เห็นหรอกแต่มันใช้คลื่นในการจับสัญญาณของสัตว์เพื่อที่จะหากินนะคะก็ในเล่มนี้ก็จะมีความรู้ต่างๆให้เด็กๆได้อ่านนะคะแล้วก็มีสัตว์ให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าสัตว์ประเภทไหนที่ออกหากินในเวลากลางคืนบ้างนะคะโอเคจบค่ะ